ที่มาสวดมนต์ฟังพุทธเจริญพุทธมนต์ในครั้งนี้ไม่ตกไปทางที่ชั่วขอน้อมพระราชสงฆ์สมุติสงฆ์ผู้ดำรงพุทธศาสนาขอกราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าหน้าอำเภอแล้วก็พระเทรานุเทระแล้วหลวงพ่อเจ้าวาดแล้วก็เพื่อนพิสุทั้งหลายขอเจริญธรรมและโยมชาวบ้านใกล้เคียงวันนี้มาด้วยรอยยิ้มเพราะเราเห็นการนิยมลักษณะที่เป็นกัลยาณมิตรแปลว่ารอยอะไรที่จะเป็นมิตรกับคนในโลกนี้ถ้าอาจารย์พยายามจะศึกษาดูว่าประเพณีวัฒนธรรมเหมือนพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านรักษาไว้นานแสนนานพระอาจารย์คิดว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดในสิ่งที่ควรจะรักษาคือสิ่งที่ดีสำหรับที่เราควรจะรักษามันไม่ได้มีเกิดขึ้นได้ง่ายๆจากนี้ประเพณีที่คนไทยเรามีมากมายหลายอย่างสงกรานต์นี้ก็เป็นจารีตประเพณีอย่างหนึ่งที่เราควรจะรักษาไว้แล้วก็อาจารย์ปลูกดอกไม้ที่วัดเมื่อคืนที่ผ่านไปเมื่อคืนวานนี้กรุณาวางไว้เถิดเจ้าพ่อแปลว่าช้างโยมได้ยินข่าวว่าช้างเหยียบคนตายเมื่อกี้ใช่ไหมแต่ที่พระอาจารย์น้ำตาลไป3 ศพทหาร1ญาติโยม2เขากินศพด้วยเอาศพไปฟาดต้นยางมันเป็นประเพณีมันเป็นกรรมเป็นเวรต่อกันที่เคยทำร่วมกันมาคนเราถึงเวลาตายไม่จำเป็นว่าเขาจะเป็นอะไรจะทหารเคยบอกหลวงพ่อว่าหลวงพ่อนะไปอยู่ตรงนั้นไม่กลัวตายนะหลวงพ่อก็บอกว่าอยู่ที่ไหนก็ตายอยู่ตรงนี้ก็ตายใช่ไหมโยมใช่ไหมเราไม่กลัวตายหรอกเราเป็นนักบวชทำไมหลวงพ่อจึงไม่อาบน้ำเข้าถึงเวลานี้เลยหลวงพ่อคิดว่าเราเป็นนักบวชก็ไม่ได้บวชเพื่อใครรักและไม่ได้บวชเพื่อใครเคารพและไม่ได้บวชเพื่อใครกราบไหว้ใครจะกราบจะไหว้จะเคารพก็สุดแล้วแต่เขาเราก็ต้องเป็นตัวของเราต้องถือใครล่ะในจิตใจของพระอาจารย์บวชมา24 ปีพระอาจารย์นับถือทุกคนในโลกนี้ไม่ว่าคนนั้นจะถือคริสต์อิสลามพราหมณ์ไปดูเพราะอาจารย์ถือคริสต์มาก่อนแล้วก็ถือไปเรียนปอนแถวปัตตานียะลามาเป็นพอประมาณแต่ศรัทธาในพระเจ้าตรงไหนคุณโยมศรัทธาตรงที่พระอาจารย์คือพูดง่ายๆว่าให้ยุงลายกัดจนด่างลายไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยพระอาจารย์นั่งตากแดดกับฝนไม่เคยเป็นไข้หวัดพระอาจารย์เดินวันเดินเป็น100 กิโลเมื่อวัน2 วันที่ผ่านมานี้เดินไปเทศที่อารันใช้เวลาประมาณเกือบ10 ชั่วโมงในระยะทาง70 กิโลเดินไปเทศให้ธรรมะแก่ญาติโยมได้เงินมาแต่ละบาทโยมให้ไปแต่ละครั้งหลวงพ่อถวายไปแต่ละทีได้เงินรวมแล้วถ้ารวมทั้งหมดตั้งแต่บวชมา24 ปีประมาณ100 ล้านกว่าอาจารย์ก็บอกตรงๆแต่เหลือตั้งหัวล้านคุณโยมเงินเหล่านั้นเอาไปไหนอาจารย์ไปช่วยเหลือเด็กยากจนครอบครัวที่ยากจนบ้านไหนไม่มีสังกะสีมุงบ้านไหนไม่มีข้าวสารหุงอาจารย์ก็แบกไปให้เราอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนพระเดชพระคุณหลวงพ่อให้เกียรติพระอาจารย์เป็นพระบ้านนอกห้องนาและการศึกษาพระอาจารย์จบแค่ป .4 ไม่มีทางทำโทตรีเอกไม่ได้เรียนอะไรมากมายไก่กองนะแกถือตามพระเจ้ามีคนมาถามว่าอาจารย์ล่างทำไมไม่อาบน้ำไม่แปรงฟันไม่ล้างหน้าไม่ซักผ้าไม่ใส่รองเท้าไม่ใช้กดใช้มุ้งมีบาทเพียงใบเดียวในชีวิตอยู่เดี๋ยวนี้แหละมีย่ามแค่ใบนี้ใบเดียวแค่นี้ก็พอเก่งชีวิตแล้วแหละเราตายจากโลกนี้เราไม่สามารถเอาอะไรไปได้ใช่ไหมโยมใช่ไหมแต่ความดีที่โยมทำอยู่ศาสนาของเราเป็นศาสนาที่บริสุทธิ์ในโลกนี้ตามที่อาจารย์ไปเวียดนามไปพม่าไปเขมรไปใกล้ๆมาเลเซียแถวบ้านเราอาตมาพบกับคนมากมายไก่กองอาตมาพยายามดูด้านจิตใจของคนในโลกนี้ไม่ว่าเขมรเวียดนามพม่าพระอาจารย์ไปสัมผัสไปใกล้ชิดแล้วก็เป็นกัลยาณมิตรในทางธรรมไม่มีใครดีเท่าคนไทยน้ำใจประเสริฐแม้ว่าพระภิกษุสงฆ์เราดีคนไทยเราจึงไม่เอียงไปนับถือศาสนาอื่นมั่นคงแล้วก็ไม่หวั่นไหวอาจารย์ตามพฤติกรรมของโยมมา20 กว่าปีไม่ว่าจะเป็นทหารไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารไทยเราดีตำรวจไทยเราดีแล้วท่านญาติโยมนายกอบตผู้ใหญ่บ้านกำนันสมสจทุกคนไม่ว่าจะเป็นอุบาสกอุบาสิกาเป็นคนมีศีลมีธรรมอาจารย์มองตรงไหนอาจารย์มองที่ซีเรียลิเบียแล้วก็อิรักอิหร่าน
อาจารย์จะมองร่วมใส่กัน แล้วก็ดูจิตใจของคนในโลกนี้ คนที่จิตใจไม่ดีถ้าเกิดมีการปฏิวัติคนเหล่านั้นจะไปบุกจะไปฆ่าทำลายทหารแต่คนไทยเราไม่เป็นอย่างนั้นใครจะปกครองแบบไหนก็อยู่ด้วยกันได้ไม่จำเป็นว่าจะเป็นสังคมนิยมหรือประชาธิปไตยจะมีประเพณีแตกต่างกันไปบ้างเขมรถือเป็นอย่างหนึ่งประเพณีเซนโดนตาประเพณีคนลาวข้าวสารอะไรก็แล้วแต่เราก็อยู่กันอย่างกลมกลืนที่ภาคใต้ก็เป็นประเทศอื่นนะที่ผ่านมาได้แหละแต่ทหารไทยเราไม่ใช่เผด็จการใช้ความรุ่งรวยไปในงานไปในการปกครองไปในการอบรมในการเอาใจเข้ามาใส่ใจเราอาจารย์ดูแล้วมีวรรคมีตอนอยู่กันอย่างปกติสุขอยู่ถามว่ามีอะไรบ้างที่ไม่มีผิดตกบกพร่องในโลกนี้มีอะไรเสมอไปมีผิดตกบกพร่องธรรมดาไม่มีใครในโลกนี้จะถูกเสมอไปใช่ไหมโยมใช่ไหมไม่มีใครผิดเสมอไปทุกคนย่อมผิดพลาดบ้างเป็นธรรมดาอาจารย์ก็เคยผิดพลาดเราไม่ใช่พระอรหันต์ยังหันไปหันมาเมื่อกี้นี่มาถึงปุ๊บก็หันไปเจอไม้กวาดเดินขยะอยู่หน้าห้องน้ำก็ถือไม้กวาดกวาดเมื่อกี้นี่นะลงจากรถทำอย่างนี้ในโลกนี้ไปเวียดนามก็ทำอย่างนี้เก็บขยะในหมู่บ้านในโรงเรียนในวัดบางคนก็ว่าพระไม่เต็มบาตรเราก็ไม่โกรธให้โยมเพราะว่าโยมว่าเราไม่เป็นไรแต่เรามีศีล227 ข้อถ้าอาจารย์เทศที่ต้องบอกมาถมคนอย่างนี้เลยแต่เราก็ไม่ได้มีเกียรติมีตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์กับใครเขาหลวงพ่ออาจารย์สนั่นโลกก็ด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่ได้หวังแค่จะเอาเงินคนสักกี่บาทไม่หวังว่าต้องให้เขาแล้วมากราบมาศรัทธาเราอย่างเดียวเราทำดีแล้วก็แล้วไปใครจะให้เกียรติไม่สำคัญหรอกมันไม่ได้สำคัญตรงนั้นแต่สำคัญที่เราทำดีลงไปแล้วจะไปที่ไหนเคยมีนักเดินแค่70 กิโลมีคนฟังแค่2 คนก็ยังเดินไปมาแล้วที่วัดบางกวางอยากเดินจากตามยานเนี่ยไปกลับมา70 กว่าเกือบ100 กิโลยังเป็นเทศให้โยมเสยเลยไม่ได้คิดว่าจะได้ค่าจ้างค่าการเทศสักเท่าไหร่เรามาอาศัยในศาสนาพุทธเราอาศัยซึ่งกันและกันกับโยมก็อาศัยพระก็อาศัยโยมอาศัยพระได้บุญจากพระบุญแปลว่าความสุขความเจริญสวยสดงดงามในวัดของเราของเหล่านี้ไม่ได้ของใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อไม่ได้ของอาจารย์สนั่นหรือพระในวันนี้ไม่ได้โยมคนที่นั่งอยู่ตรงนี้แต่จะอยู่กับทุกคนในโลกนี้สาธารณะแปลว่าที่อยู่อาศัยของคนทั่วไปไม่ว่าเขาจะเป็นICISเราเป็น I love you เขาเป็นผู้ก่อการร้ายเราเป็นผู้ก่อการดีคนไทยเราเป็นคนแบบนี้ไม่มีสูงมีต่ำเพราะไม่ใช่ไฮโลเรามีจิตใจที่ว่าพอปล่อยได้ก็ปล่อยพระเจ้าสอนให้เราว่างเปล่าจากความหมายที่ตนคือตัวพระอาจารย์จะเป็นตัวของตัวเองมีคนมาถามจันทราชเข่งยุคนี้เป็นพระฝ่ายธรรมยุทธเป็นพระป่าไหมหรือเป็นพระสังเกตอโศกอาจารย์บอกว่าไม่ขอตอบเถียงกันดีกว่าตอบว่าพระป่าเขาเถียงกับพระบ้านบางคนนะไม่ได้ทั่วไปหรอกอาจารย์ตอบว่าอาจารย์สายพระพุทธเจ้าอยู่กับพุทธเจ้าไม่มีใครใหญ่เท่าพุทธเจ้าหรอกโยมในโลกนี้พุทธเจ้าเป็นแบบอย่างแกเราอย่างดีทำไมอาจารย์ถือบาตรไปเดียวไม่มีกฎมีมุงยุงนอนในยุงกัดนอนตากแดดตากฝนเดินไปแค่โดยไม่มีรถยานพาหนะเมื่อกี้นี้เมื่อระยะหนึ่งก่อนจะเข้าพรรษาโยมที่นครปฐมศรัทธาในตัวพระอาจารย์มีบนไปทุกวันในสาขาที่นครปฐมและเราภูมิใจมากเราเป็นพระบ้านนอกกระจอกง่อยไร้การศึกษาแต่ได้เกียรติจากวัดที่เป็นเป็นวัดหลวงในหนึ่งในประเทศไทยคือนครปฐมไม่ใช่จะได้ขึ้นธรรมะตรงนั้นง่ายๆนะโยมนะมาจากไหนล่ะอาจารย์ก็มานั่งดูตัวอาจารย์ไม่มีที่นอนนอนปลายปีนอนตามทางวันเหนือจะเดินจากโพธิ์ไปที่ตาพยามันเซลงถนนตำรวจสายตรวจรุ่งมาจากไหนเดินตามวิ่งขับมอเตอร์ไซค์ตามอาจารย์ไปอาจารย์เซลงถนนมันเดินมากเกือบ100 กว่ากิโลทรงตัวไม่ได้จะล้มทีนี้ไปนอนประงับนั่งที่กระท่อมปลายนาที่วัดผาแดงมันเป็นวัดฝ่ายธรรมยุทธอาจารย์ก็เป็นกระท่อมแกก็จะเข้าไปนอนเราจะหลับเพื่อจะลองพักผ่อนใจจะเดินต่อเช็คดูเครื่องว่ามันจะนอนตรงไหนอาจารย์ก็จะนอนตำรวจสายตรวจคนนี้จะเป็นตำรวจปลอมหรือจริงก็ยังไม่รู้ไปขู่อาจารย์แล้วมาพญานาคเหรอหลวงพ่อก็เลยด่ากลางป่าว่าพญานาคไม่ให้มึงเดินตีอาจารย์ก็ว่าอย่างนี้แหละอยากผ่านหรือไม่ก็เลยแต่ด้วยอารมณ์
อาจารย์ไม่ใช่อรหันต์ที่ไหนล่ะอาจารย์ไม่เคยกินเหล้าในเกิดเป็นป่านนี้อาจารย์ไม่เคยสูบบุหรี่อาจารย์ไม่เคยกินหมากบ้านเกิดอาจารย์ที่เราอ้อยอาจารย์อยู่โตที่ทับเสียมพ่อพระอาจารย์บวช25 พรรษาตายคาพระเหลืองแม่อาจารย์บวชได้2 พรรษาแม่อาจารย์ตายร้องไห้เต็มอาจารย์ร้องไห้น้ำตาเต็มจีวรตอนนั้นไม่รู้จักสัจธรรมพ่อเมื่อปฏิบัติไปนั่งตามป่าตามดงจิตใจเราสงบปัญญานี้ไม่ได้เรียนอะไรเลยพุทธเจ้าว่าเมื่อจิตใจสงบปัญญาจะเกิดอาจารย์เชื่อพุทธเจ้าตรงนี้เองเชื่อว่าจริงอย่างแท้จริงอาจารย์ไม่ได้ไปเรียนอะไรมาเลยแต่ว่านั่งไปเดินไปยืนไปนั่งบ้างยืนบ้างนอนบ้างแต่เราอย่ายึดอย่ามั่นนั่งมากก็จะยึดนั่งน้อยก็จะยึดพุทธเจ้าว่าจงได้เอาของบางเปล่าจงติดตั้งเวลาว่า2-3 ชั่วโมงแต่จะนั่งทั้งวันทั้งคืนได้แล้วไม่ได้ดีใจไม่ได้อะไรเลยไม่ได้ไปเสียใจกับสิ่งที่ไม่ได้เหมือนนั่งในนิดนึงแล้วก็ลุกขึ้นไปเราไม่ได้อะไรเลยคนมันเอาเลยไม่ได้ถ้าเราไม่เอาทั้ง2 อย่างมันก็ว่าสบายแล้วก็ทำไปเรื่องเหมือนหยดน้ำหยดแล้วถ้าบุญนี้บุญอย่างไรถึงจะบุญมากที่สุดคุณโยพอบอกด้วยใจหนึ่งใจบอกว่าบุญที่ได้มากไม่ใช่กับอรหันต์ไม่ใช่กับพุทธเจ้าแล้วก็ไม่ใช่กับใครเลยบุญที่ได้มากเมื่อเราปลูกข้าวปลูกโซ่เตียงโมปลูกมะพร้าวลำไยเราปลูกไปเรื่อยๆได้เรื่อยๆใช่ไหมโยมใช่ไหมเราปลูกไปเรื่อยๆก็เมื่อเราทำไปเรื่อยๆทีละบาท2 บาทดอกบัวบ้างดอกแตงโมฟักแตงเต้าบ้างองค์นั้นองค์นี้ไม่ต้องเลือกหรอกถ้าเขาโบกเงินได้ยินข่าวว่าพระโบกเงินตามทางเราได้จะสาธุนะเขาสาโบกให้เงินให้บุญเราใช่ไหมเขาโบกให้ความเจริญเราถ้าโยมกันโบกโยมจะได้อะไรล่ะระหว่างพระโบกขอเงินกับโจรโบกก็เอาเงินโยมจะเลือกเอาตัวไหนอาตมาโบกให้พระโบกเอาเงินดีกว่าได้ยินข่าวว่าถ้าจะจริงจะปลอมก็สุดแล้วแต่เขาเธอต้องทำให้ความบริสุทธิ์บางครั้งโยมคิดถึงเมื่อทีกับพระสดรไหมครั้งหนึ่งตอนที่พระอินทร์แปลงร่างมาขอบัญชีเนาะเป็นคนแก่ๆนะเดินมาขอเถอะนางเมื่อทีจะให้ไหมคนแก่ถ้าเป็นคนอื่นไม่ให้เลยแหละแต่พระเวทท่านตาคมตายาวตาอะไรทัศนคติสูงก็เลยเอาไปเถอะคนที่ทานจะบริสุทธิ์กลัวอะไรกับเรื่องอย่างนี้ถ้าอาจารย์หลวงพ่อก็ได้อาจารย์ก็ได้เคยมีเมีย4 คนเมียคนหนึ่งเร็วมากเร็วเรากระชูเราไปให้ปลาและข้าวเขาก็เห็นกระดอกกับผู้ชายครับตอนเย็นหลวงพ่อก็เรียกมานี่ที่รักเธอเนี่ยพี่จะตีดูเหรอหลวงพ่อก็บอกว่าเธอนี่ดีสุดในบรรดาเมีย4 คนดียังไงยังไม่ชูเธอรู้จะแบ่งชาวบ้านเขากินเราคิดดูนะความคิดที่ดีที่สุดเราอย่ายึดมั่นคือมั่นจนเกินไปบางสิ่งบางอย่างเขาไม่ได้ผิดเราไปตั้งผิดไว้เลยผิดไปกับเขาเรื่อยๆไม่ว่ากับพระกับเจ้าไม่ว่ากับบทกฎหมายไม่ว่ากับการปกครองไม่มีปกครองไหนทำให้เราชั่วหรอกแล้วก็มีกฎหมายไหนทำให้เราชั่วหรอกกฎหมายก็ทำให้เราดีธรรมะยิ่งดีใหญ่จงอย่ายิ่งใหญ่จนจะคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่มองดูโรงที่เขาเอาเราไปใส่ไว้ในโรงใหญ่กว่าเราไม่โยมใหญ่กว่าเราโรงใหญ่กว่าเราอยากที่เราบอกว่าตัวเองมีความรู้ตัวเองมีความสามารถไม่มีใครรู้เกินใครเท่าไหร่หรอกถ้าอาจารย์เคยถามด็อกเตอร์ศาสตราจารย์บาทหลวงอิหม่ามมิชชั่นอาจารย์ถามว่าคุณรู้จริงใช่ไหมล่ะอยากจะถามสักหน่อยน้ำอะไรเดินได้ตอบสิก็จริงสิก็เคยได้ยินอาจารย์ถามแต่เขาบอกเขาไม่ตอบอย่างนี้หรอกเพราะว่าน้ำใจไอแอบสอรี่โนไม่ใช่เลยน้ำอะไรอาจารย์ล่ะอาจารย์ได้ทดสอบปัญญาใครหรอกบางคนเรียนสูงดูถูกคนเรียนต่ำลากย่าหาว่าไม่รู้จักเป็นไดโนเสาร์2 ล้านปียังไงก็ดีหมดแล้วถ้าจะดีการเป็นพระอาจารย์เทศบางคนเรียนอาจารย์ออกตามทางในบ้านโยมถ้าอะไรบ้านโยมจะเป็นพระเหรอเองก็เลยบอกว่าคุณโยมพระจะเป็นพระอยู่ที่โรงสุราบางทีขันก็เป็นพระอยู่ที่โรงแรมก็เป็นพระที่ไม่เป็นพระอยู่ในโบสถ์ก็ไม่เป็นพระที่ศาลไม่เป็นพระมันจะเป็นได้ยังไงหลวงพ่อตายยังถึง2 วันแล้วแยกเป็นเจ้าอาวาสแล้วไม่กวาดเตียงมันไม่ยอมแยกกันกวาดแยกกันออกกินนิมนต์แล้วเจอพระโยมอาจารย์บอกอย่างนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นพระที่ท่านดีนะพระเจ้าสอนว่าการเป็นพระไม่จำกัดอาการลิโกอยู่ที่ไหนถ้าท่านที่ดีต่อญาติโยมที่ดีต่อพ่อต่อแม่ที่ดีต่อศาสนานั่นแหละคือพระแปลว่าอะไรล่ะพระแปลว่าผู้ใจประเสริฐพระมีหลายพระถ้าพระอรหันต์ล่ะแปลว่าหมดกิเลสถ้าพระอริยบุคคลล่ะแปลว่าผู้สูงส่งเข้าใจไหมให้รู้สับเรียนสับให้ถูกสิทีนี้ก็มาหาว่าพระเป็นโจรอีก
อาตมาไปเทศที่ค่ายทหารเมื่อกี้นี้อาจารย์บอกว่าเงินที่ได้วันนี้น่ะอาตมาจะเอามาถวายให้โจรนะคุณโยมหลวงพ่อล่ะทำไมจะเอามาถวายให้โจรล่ะก็อยากให้โจรเป็นพระบ้างไงล่ะโยมมาหาว่าพระรับของโจรเป็นโจรฉะนั้นโยมตายไปจับพระพุทธเจ้ามาก่อนนะที่มาจับอาจารย์ฮาร่าเป็นไงที่พูดอย่างนั้นอาจารย์ฮาร่าว่าพระพุทธเจ้ารับองค์กุลิมานมาบวชแถมว่าเป็นลูกเอามาบวชอีกเป็นพระต่างหากรับโจรนะฆ่าคน999 ศพเอานิ้วมาตัดวิชาวิทยมนต์วิชาพิเศษจะฆ่าลูกศิษย์ทางอ้อมหาว่าลูกศิษย์จะเป็นใหญ่เป็นโตไอ้พวกจบไปแกงจะแกล้งกระทำเป็นหมาก็เป็นเรื่องร้ายให้แก่องค์ปริมาณในที่สุดก็เป็นไงล่ะอย่างนี้แหละเขาบอกว่าคนเราน่ะคิดต่ำมันก็ได้ต่ำคิดสูงมันก็ได้สูงไม่มีใครก็มาคิดให้เราเลวได้หรอกไม่มีใครก็มาคิดดีให้เราได้หรอกพวกขนมนมเนยเงินทองข้าวของนี่เราแบ่งกันได้นะแต่ธรรมะสมมติว่าทุกวันนี้อาจารย์เดินเทศทุกวันนี้เมื่อกี้ก็เดินมาที่ตะโกนกะทินี่เทศกับพ่อตุ่นท่านที่มนต์พระอาจารย์ไว้ทุกปีเลยแหละอาจารย์เองก็ขนมทานคนเราขนมกันต่างขนมต่างวัยต่างฐานะต่างคุณต่างกุศลแต่ไม่ต่างจิตต่างใจขาดต่างคุณธรรมคุณงามความดีที่เราทำร่วมกันไม่ได้เพราะคุณพ่อบวชมานานมีคุณธรรมสูงเราเป็นลูกควรแบ่งเบาหลวงพ่อในบางสิ่งบางอย่างในการเผยแพร่ในการให้ธรรมะแก่โยมไม่ใช่เพื่อเอกลาภไม่ใช่เพื่อตำแหน่งไม่ใช่เพื่อขยกยอคุณสนานโทรไปเมื่อกี้ตอนเย็นอาจารย์คุณโยมไม่เยอะนะคุณอาจารย์จะไปเทศไหมล่ะอาจารย์บอกว่าคนเดียวก็จะเทศใครจะฟังไม่ฟังไม่สำคัญหรอกสำคัญว่าเราได้ทำหน้าที่ของเรามีหน้าที่ถ้าเรารู้จักหน้าที่นะเราก็รู้จักของจากเราอาจารย์อยู่กองทหารเอ็นตี้อาจารย์จับล่าสึกไป2 องค์ติดคุกอีกต่างหากอาจารย์ลากกระเปิดบัญชีปั๊บบัญชีขาวถ้าเป็นกองที่ศาลใจคงไม่ตัดสินเราขาวสะอาดเราไม่เคยไปแย่งที่ดินกับกรมป่าไม้เขาให้ออกเราก็ออกเราไม่เป็นผู้โหดรุนแรงเขาให้เข้าเราก็เข้าเขาให้อยู่ก็อยู่เขาไม่อยู่ก็เป็นสำคัญเลยไปทำลายลบอยู่กับนกก็ได้ไม่เห็นต้องลำบากเลยการเป็นพระที่ไม่โยมว่าขอให้เราอยู่อย่างบริสุทธิ์แม้เราจะอยู่ในที่ผิดกฎหมายเราก็ถูกกฎหมายไอ้คนบางคนอยู่ในที่ถูกกฎหมายดันทำผิดเสยแล้วที่เรียกว่าเขาดีได้ไหมแอมโซนี่อีกนั่นแหละอย่ามาพูดเลยว่าตัวเองประเสริฐประเสริฐจริงหรือเปล่าก็ต้องไปคิดที่ตัวเราเองล่ะมองใครสำคัญที่สุดโยมพระพุทธเจ้าสอนว่าอย่าไปมองทายกอย่าไปมองทหารอย่าไปมองตำรวจอย่าไปมองพระเจ้าว่าเจ้าคณะอำเภอจังหวัดจงมองตัวเองเถอะมีนาแปลนามีได้ไม่ได้อาจารย์ประเทศที่เรากำลังถมอาจารย์ว่าเลยนะเรื่องพระนี่แหละหลวงพ่อถ้าบางองค์ถ้าออกไปเล่นการเมืองศึกษาโยมกลับโยมไว้โยมลำบากหาเงินนั้นออกมาสร้างวัดให้เราอยู่ข้าวปลาอาหารได้แต่ละเม็ดแต่ละบาทแต่ละใบเราถวายเราที่ไม่ด่าโยมเลยที่ถนนล้มทางเลยทำไมไม่ปิดความโลภความโกรธความหลงตัวเองล่ะถ้าพระเป็นแบบนี้โยมไม่ต้องเอากาแฟไปถวายหรอกเอาทุกทีไปถวายไม่มันเลยไม่ต้องมาถวายแบบนี้เนี่ยเรารักเราเคารพศาสนาของเราเคารพโยมด่าเราไม่เป็นไรสีทนได้ไม่ใช่เป็นต้องอยู่กับสีเหลืองสีแดงอยู่กับสีทนได้ดีกว่าเจ้าวันนี้จะผิดตกบกพร่องในกายวาจาใจขอรักษาประเพณีเอาไว้ในใจของท่านเถิดจงรักจงเคารพกันอยู่ด้วยกันเป็นพี่มโนสักวันหนึ่งเราก็ตายจากกันเราอะไรไปไม่ได้หรอกขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาพวกท่านมีอายุวันสุขภาละปฏิภาณสารสมบัติพิพัฒน์มงคลขอให้เจริญกุศลได้รับสรรเสริญปฏิบัติธรรมกันทุกท่านทุกคนขอเจริญพร